Hello everyone สวัสดีครับ Welcome to Managerial Accounting video. Today we are going to talk about course introduction and overview in Thai นะครับก็คลิปนี้เนาะจะเป็นคลิปที่มาแนะนำรายวิชานะครับแล้วก็เนื้อหาในภาพรวมของวิชาการบัญชีบริหารที่เราชอบเรียกกันว่า MNGL เนาะซึ่งคลิปนี้ครับก็ทำให้สำหรับเพื่อนที่เรียนในเทอมนี้เนาะแล้วก็รุ่นน้องเทอมต่อๆไปที่จะได้เรียนวิชานี้นะครับแต่ต้องย้ำก่อนเนาะว่าอันนี้มันไม่ใช่คอร์สเซเลบัสนะครับคอร์สเซเลบัสเนี่ยก็คือต้องขอจากอาจารย์เนาะถ้าเป็นคนเพื่อนที่ในเทอมเนี้ยก็จะต้องขอจากอาจารย์แพรถูกไหมครับส่วนถ้าเป็นน้องเทอมต่อไปเนี่ยก็สามารถขอได้จากอาจารย์ในเซสชันของตัวเองนะครับแต่ในคลิปนี้เราแค่จะมาแนะนำจากมุมมองของเราแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราเรียนวิชานี้มานะครับว่าวิชาเนี้ยเราจะได้เรียนอะไรบ้างเนาะแล้วมันมาสรุปกันว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยบัญชีการเงินบัญชีต้นทุนบัญชีบริหารเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรโอเคนะครับเรามาเกริ่นก่อนนะว่าพวกเราทราบกันอยู่แล้วแหละว่าวิชาเนี่ยนะครับมี prerequisite ก็คือบัญชีต้นทุนถูกไหม114 cost accounting เราก็จะมาพูดกันว่าแล้วแตกต่างจากตัวนี้ยังไงแตกต่างจากตัวนี้คือ231ถูกไหมครับแตกต่างอย่างไรเพราะถ้าเราจำได้เนี่ยในหนังสือบัญชีต้นทุนเนาะเขาจะมีประโยคที่เขียนประมาณว่าต้นทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารก็คือเสมือนเป็น subset นะถูกไหมครับทีนี้ก็จะงงว่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมีบางส่วนมันซ้ำหรือเปล่านะหรือยังไงกันใช่ไหมครับก่อนอื่นเนาะเราต้องรู้ก่อนว่าอันนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนเนี่ยครับเราจะไม่ได้พูดเรียงตามบทเนาะเราจะพูดเป็นกลุ่มๆว่าเรามองว่าเนื้อหาในวิชาเนี้ยแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายกันแต่การบัญชีบริหารเนี่ยถ้าจำกันได้ตั้งแต่เรียนขั้นต้นมาเขาบอกว่าอะไรครับการบัญชีเนี่ยถ้าเราแบ่งตามผู้ใช้งานเนี่ยมันมี2ประเภทถูกไหมครับก็คือการบัญชีการเงินที่เราเรียนมาตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางต่างๆเนี่ยกับการบัญชีบริหารซึ่งต่างกันที่ว่าการบัญชีการเงินเนี่ยเราทำเพื่อเสนอผู้ใช้ภายนอกนั่นก็แปลว่าเราต้องทำตามมาตรฐานหรือว่าหลักการบัญชีที่รองรับถูกไหมครับคือมันจะมีกฎเกณฑ์มี rules ของเขาอยู่ว่าต้องเป็นแบบนี้นะแต่วิชาเนี้ยจะเป็นการบัญชีบริหารซึ่งทำขึ้นเพื่อผู้ใช้ภายในเพราะการบัญชีจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการถูกไหมครับในการที่เรามี input เข้ามาคือเป็น data ข้อมูลแล้วนำมาประมวลผลออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็น information เนาะคือเป็นสารสนเทศซึ่งตรงเนี้ยเป็น output ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะมันจำเป็นการตัดสินใจทีเนี้ยการบัญชีบริหารเนี่ยจุดเด่นหลังเขาเลยก็คือว่าเราจะไม่ต้องไปทำตามกฎเกณฑ์ทั้งนั้นนะครับสามารถที่จะดีไซน์อะไรได้หมดเลยขอแค่ว่าเราได้มาซึ่งไอตัว information หรือว่าสารสนเทศที่จำเป็นในการตัดสินใจก็พอเนาะซึ่งเนื้อหาในวิชานี้ครับเรามองว่าจริงๆแล้วมันแบ่งได้เป็น3กลุ่มหลักๆนะแต่ก่อนจะ3กลุ่มหลักมาดูแกนก่อน three pillars ก็คือ3แกนหลักเนาะของบัญชีบริหารเนี่ยก็คือเรื่องของการ controlling เนาะการควบคุมซึ่งการควบคุมเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน planning คืออะไรครับการวางแผนถูกไหมและสุดท้ายก็คือ decision making โอเคเนาะซึ่งเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปโยงกับ3แกนนี้แหละซึ่ง3แกนเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ถึงขั้นแยกจากกันแบบอิสระก็คือไม่ได้ independent เพราะว่ามันก็ยังมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่แทรกไปมาอยู่ดีแต่พูดไปตรงนี้ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะเนื้อหาที่เราแบ่ง3กลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าแต่ละกลุ่มมันเขาแยกอิสระจากกันเนาะเขาก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่บ้างคือพูดง่ายว่าเขาไม่ได้ตัดขาดกันโอเคกลุ่มแรกครับคือเรื่องของ cost concept กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักสุดเลยของวิชาเนี้ยซึ่งเรามองว่าเนื้อหาประมาณ 75% เนี่ย3ใน4เนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละแล้วคนจะบอกว่าอ้าวก็เรียนแล้วนี่ใช่ไหมครับในบัญชีต้นทุนใช่ครับแต่สังเกตไหมว่าที่เราเรียนมาเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือมันอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแบบ comprehensive เท่าไหร่มันดูเหมือนว่าให้ต้นทุนเนี่ยมันมีหลายประเภทเนาะต้นทุนไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ product cost period cost fixed cost อะไรมันเหมือนมันยังปะปนเปาะปะเปกันอยู่มันยังไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันยังไม่ถูกจัดให้มันเป็น well structure ก็คือมันยังไม่ได้ออกมาเป็นโครงสร้างเป็นระบบเท่าไหร่นักแล้วก็มันยังไม่ comprehensive แต่ในวิชาเนี้ยเราจะมาทำให้มัน comprehensive แล้วก็ well structure กันนะครับซึ่ง chapter ที่พูดถึง cost concept เนี่ยคือ chapter 1ซึ่งเราบอกเลยว่าส่วนตัวครับเป็น chapter ที่สำคัญที่สุดและในวิชานี้ในมุมมองของเราเนาะเพราะ chapter นี้จะไปพัวพันกับบทกับทุกบทเลยโดย chapter นี้ครับจะพูดถึงเกณฑ์การแบ่งต้นทุนว่าต้นทุนเนี่ยสามารถมีเกณฑ์การแบ่งได้หลักๆกี่ประเภทซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานว่าต้องการจะรู้เรื่องอะไรหรือต้องการจะทราบเรื่องอะไรคือพูดง่ายว่าขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานอ่ะในผู้ใช้งานจะมี3แกนนี้ถูกไหมครับ Managerial Accounting เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการจะทราบเรื่องอะไรเขาจะแบ่งต้นทุนตามเกณฑ์นั้นๆโดยเกณฑ์แรกเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คืออะไรครับเกณฑ์แรกเนี่ยแบ่งว่าเป็น
product cost หรือ period cost product cost ก็คืออะไรครับต้นทุนผลิตภัณฑ์ถูกไหมเป็นต้นทุนที่เกี่ยวในการได้มาแปลงสภาพแล้วก็รักษาสภาพให้พร้อมผลิตถูกไหมครับถ้าเป็นธุรกิจผลิตเนาะซึ่งตรงเนี้ย product cost เนี่ยเราทราบกันดีแล้วแหละคุ้นเคยกันดีว่ามีอะไรบ้างครับก็คือมี3ตัวละครหลักเนาะคือ DM ก็คือวัตถุดิบทางตรง DL ก็คือค่าแรงทางตรงและ MOH ก็ประกอบด้วยวัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงทางอ้อมแล้วก็พวกอะไรครับค่าใช้จ่ายการผลิตอื่นเช่นค่าเสื่อมของเครื่องจักรค่าเช่าโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมครับคือเป็นต้นทุนกลุ่มเนี้ยเกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์ถูกไหมเป็น product ขณะที่ period cost จะเป็นต้นทุนประจำงวดคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัว product ก็จะแบ่งหลักเป็น2ตัวก็จะเป็น S&A ถูกไหมครับ Selling and Admin ซึ่งต้องย้ำก่อนนะว่าวิชาเนี้ยตัวที่จะพูดถึงหลักๆเนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะตัวที่เป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานไอ้ประเภทพวกรายได้เบ็ดเตล็ดอื่นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่เราจะแบบ ignore ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทบทวนนะว่าไอ้แบบเนี้ย product กับ period เนี่ยเรามีเกณฑ์การแบ่งแบบนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ในการรายงานภายนอกได้ก็คือ external reporting นั่นเองเนาะซึ่งถ้าจำกันได้งบกำไรทุนของเราแบบเนี่ยครับมันเป็นแบบไหนครับก็คือ B sales ก่อนเนาะ sales แล้วก็หักด้วยอะไรครับหักด้วยตัว cost of goods sold เนาะซึ่ง cost of goods sold มันต้องเกิดจากการกระทบยอดของตัว product cost มาแล้วได้ออกมาเป็นอะไรครับได้ออกมาเป็น gross profit ถูกไหมคือเป็นกำไรขั้นต้นแล้วเราก็หักอะไรครับหัก S&A พอหัก S&A ปุ๊บเนี่ยครับเราจะได้กำไรจากการดำเนินงานซึ่งก็คือ net operating income จบแค่นี้พอเนาะตรงบรรทัดล่างอย่างนี้เรา ignore ไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับนี่คือแบบดั้งเดิมซึ่งแบบเนี้ยมันเหมือนกับกำไรทุนแบบดั้งเดิมซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นระบบแบบ traditional costing system นะครับคือเราเรียนตั้งนานนะบางทีชื่ออาจจะไม่รู้มันไอ้ระบบแบบนี้มันเรียกแบบชื่อแบบนี้นะคือระบบที่อะไรครับแยกต้นทุนเป็น2กลุ่มระหว่างตัวที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือไม่เกี่ยวข้องซึ่งเราก็อย่างที่บอกใช้ในการรายงานภายนอกเพราะมาตรฐานกำหนดให้เราต้องรายงานแบบนี้นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งมันมีอีกชื่อหนึ่งว่าคนคิดชื่อเขาก็ขยันถูกไหมครับคิดหลายชื่อ absorption costing ถ้าเป็นหนังสือภาษาไทยเนาะเขาจะเขียนว่าระบบต้นทุนเต็มเดี๋ยวคนงงต้นทุนเต็มก็นี่แหละครับคือต้นทุนเต็มหมายความว่าแบบนี้แหละคือ absorption costing นะครับทีเนี้ยแล้วเราอยากจะรู้ว่าต้นทุนเนี่ยมันสำคัญถูกไหมครับในการบริหารอย่างที่เราบอกแล้วมันมีเกณฑ์อื่นอีกที่เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันในวิชานี้มันอีกหลายเกณฑ์เลยมันมี4เกณฑ์เนาะเกณฑ์ที่ต่อมาครับก็คือเกณฑ์ direct กับ indirect อันนี้ก็พอเคยเรียนมาอยู่แล้วแหละ direct ก็คืออะไรครับต้นทุนทางตรง indirect คือต้นทุนทางอ้อมคีย์เวิร์ดในการแยกระหว่างทางตรงกับทางอ้อมเนี่ยครับหลักๆเนาะดูว่าถ้าเป็นทางตรงเนี่ยในนิยาม textbook เขาจะเขียนไว้ว่า can be traceable easily to cost object ก็คือสามารถที่จะระบุได้โดยง่ายเลยว่าเฮ้ยไอ้ต้นทุนหน่วยต้นทุนนั้นเนี่ยมันต้นทุนรายการนี้เท่าไหร่เช่นข้าวมันไก่จานนี้มีต้นทุนค่าข้าวกี่บาทค่าไก่กี่บาทอย่างเงี้ยครับไอ้ตรงนั้นอาจจะเป็น direct ก็คือระบุได้โดยง่ายเลยแต่ถ้าเป็น indirect เนี่ยมันจะระบุได้ไม่โดยง่ายเช่นอาจจะแบบว่าทั้งร้านเนี่ยเรามีหลายเมนูเนาะอาจจะใช้น้ำจิ้มเนี่ยกับทุกเมนูเลยก็ต้องมีการปันส่วนว่าเฮ้ยแล้วต้นทุนน้ำจิ้มที่ปันให้ข้าวมันไก่จานเนี่ยครับจะกี่บาทดีอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดมันอยู่ที่คำว่าอะไรครับอยู่ที่คำว่ามันต้อง allocation หรือเปล่าจะมีการปันส่วนหรือไม่ถูกไหมครับซึ่ง direct cost เนี่ยแน่นอนเนาะพวก direct material direct labor เนี่ยชื่อก็บอกแล้ว direct หรือจะเป็นอะไรอีกครับบางอันเช่นพวก sales commission อย่างเงี้ยค่าหน้าการขายเช่นเขาอาจจะมีกำหนดไว้เลยว่า1ชิ้นให้กี่บาทเนี่ยครับว่าคุณขายให้เราได้1ชิ้นเราให้คุณกี่บาทเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบทางตรงเนาะคือไม่ต้องมานั่งมีการ allocation กันแล้วแต่ถ้าเป็น indirect เนี่ยมักจะเป็นพวกอะไรครับ MOH หรือว่าพวก overhead cost ก็คือต้นทุนค่าโสหุ้ยถ้าแปลง่ายคือต้นทุนที่มันไม่ใช่ทางตรงอะไรครับไว้ง่ายซึ่งตรงนั้นอ่ะถ้าจำได้ตอนที่เราเรียนต้นทุนมาครับเกณฑ์การแบ่งของเราเราจะแบ่งแบบไหนครับแบ่งโดยที่ว่าเอาดีก่อนเนาะกลับมาที่อันนี้ก่อนตอนต้นทุนเวลาเราแบ่ง MOH เนี่ยเราจะใช้เกณฑ์เดียวเลยเช่นอะไรครับเช่นอาจจะแบ่งตามชั่วโมงเครื่องจักรชั่วโมงแรงงานทางตรงอะไรก็ว่าไปแล้วตรง S&A เนี่ยเราไม่สนใจถูกไหมเพราะว่าตรงเนี้ยเราเมินไปเลยหมายถึงว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัว product เลยแต่ทีนี้ครับปัญหาคืออย่างนี้สมมุติว่าเรามีสินค้าอยู่2อย่างคิดตามช้าๆนะครับสินค้าอย่างหนึ่งเนี่ยเราผลิตจำนวนน้อยกว่าแต่เรามีค่าวิจัยต้นทุนการวิจัยเนี่ยสูงมากเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีความคอมเพล็กซ์คือซับซ้อน
กับอีกสินค้าแบบหนึ่งที่เราผลิตจำนวนมากกว่าแต่ว่าวันสินค้าแบบนี้มันไม่ได้มีต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงมากมันไม่ค่อยคอมเพล็กซ์ซึ่งถามหน่อยครับว่าถ้าเราใช้แบบเดิมในการแบ่งต้นทุนเนี่ยใช้เกณฑ์เดียวหมดเลยเกณฑ์เดียวหมดที่ยอดฮิตก็คือเลยครับชั่วโมงงานทางตรงหรือชั่วโมงครึ่งจ่ายอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวต้นทุนสินค้าที่มันทำไมครับสินค้าที่ไม่คอมเพล็กซ์แต่จำนวนเยอะๆเนี่ยมันจะได้ต้นทุนไปเยอะถูกไหมครับแต่ขณะที่สินค้าที่ทำไมคอมเพล็กซ์แต่ปริมาณไม่เยอะเนี่ยกลายเป็นว่าได้ต้นทุนไปน้อยกว่าความเป็นจริงเพราะฉะนั้นครับจะนำพาเรามาสู่เครื่องมือในบทที่7 chapter 7ก็คือ activity based costing หรือ ABC ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูในหนังสือบัญชีต้นทุนเล่มที่เราเรียนเนี่ยก็อยู่ในบทสุดท้ายถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าบทนี้เราไม่ได้เรียนก็จะมาเรียนในวิชานี้นี่แหละครับเราจะแบ่งพวกต้นทุนค่า overhead cost เนี่ยแบ่งตามแต่ละ cost driver ที่มันควรจะเป็นคือไม่ใช่ใช้เกณฑ์เดียวในการแบ่งแต่ใช้หลายเกณฑ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแบบนี้ครับมันจะเหมาะกับอะไรครับเหมาะในกรณีที่เรามี overhead cost ที่มันซับซ้อนถูกไหมก็จะเหมาะกับทีนี้เพราะมันจะมีขั้นตอนที่มันซับซ้อนขึ้นในการมานั่งปันต้นทุนให้แล้วตรงเนี้ยครับตัวงบกำไรทุนของเรามันจะกลายเป็นเซลล์และก็ไปลบกับตัวนี้ครับ direct cost เนี่ยนี่แน่นอนว่า direct cost ไม่ต้องห่วงเนาะเพราะ direct cost เนี่ยก็คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วยังไงมันก็โดยตรงเลยแล้วก็ไปลบกับตัว overhead cost ที่ได้รับการปันมา overhead cost ที่ได้รับการปันมาก็จะได้ออกมาเป็น product margin หมายถึงว่าตัว product เนี่ยมันสร้าง margin ให้เราได้จริงเท่าไหร่นะครับแล้วที่เหลือที่เราไม่สามารถที่จะปันได้เนี่ยมันมักจะเป็นพวกที่มันเกี่ยวข้องกับแบบภาพรวมขององค์กรเช่นอาจจะแบบอะไรครับค่าทำความสะอาดขององค์กรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะแบบปันให้แต่ละ product ไม่ได้นะเพราะมันเป็นภาพรวมขององค์กรแล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆไปที่มันปันไม่ได้อะไรก็ว่าไปเห็นไหมครับตรงเนี้ยคือประโยชน์ในการแบ่งว่าเป็น direct หรือ indirect คือดูว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงสามารถที่จะระบุได้โดยง่ายไหมเราย้ำแล้วเนาะคีย์เวิร์ดคือคำว่า allocation นะครับทีนี้เกณฑ์ต่อมาครับก็คือ fix หรือ variable ต้นทุนคงที่หรือผันแปรคงที่เนี่ยเราก็เคยเรียนกันอยู่แล้วล่ะตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับว่าต้นทุนเนี่ยไม่ว่าเราจะมีกิจกรรมกี่หน่วยเนี่ยมันจะคงที่เช่นค่าเช่าไม่ว่าเราจะขายสินค้ากี่หน่วยมันก็จะคงที่ถูกไหมเพราะมันไม่เกี่ยวต่อให้สมมติขายสินค้าได้0 ชิ้นขายสินค้าได้10,000 ชิ้นค่าเช่าก็จ่ายเท่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับแต่ variable cost เนี่ยมันจะผันแปรตามระดับกิจกรรมเช่นผันแปรตามจำนวนหน่วยที่ผลิตหรือผันแปรตามจำนวนหน่วยที่ขายเงี้ยแต่โอเคในตอนนี้เราจะโฟกัสที่หน่วยที่ขายมากกว่าเนาะว่าโอเคเช่นสมมุติว่าเราขาย10 หน่วยเงี้ยครับเราต้องมีต้นทุนผันแปรก็10 หน่วยตามนั้นถูกไหมครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราแบ่งต้นทุนแบบนี้ครับเราจะมีศัพท์ใหม่อันนึงก็คือถือว่าเราเป็นการแบ่งต้นทุนตาม cost structure ก็คือแบ่งตามโครงสร้างต้นทุนซึ่งตรงนี้จะเป็นสิ่งที่มีบทบาทหรือมี influence มากๆเลยเพราะว่าเราจะนำพาไปสู่ระบบต้นทุนแบบใหม่นะครับแบบใหม่เนี่ยเราจะเรียกว่า variable costing อันเนี้ยเราใช้หลักการว่าเอารายได้ค่าขายตั้งเหมือนเดิมเนาะ sales แล้วเราจะลบด้วยนี่ครับ variable cost แล้วได้ออกมาเป็น contribution margin นะแล้วเราก็ลบ fixed cost นะครับก็จะได้ออกมาเป็น NOI ก็คือ net operating income เนาะซึ่งถ้าเทียบกับแบบเดิมเนี่ยแบบข้างบนเนี่ยครับสังเกตนะว่าแบบเดิมเนี่ยเราแยกตามอะไรครับแยกว่ามันเป็น product หรือ period ถูกไหมก็คือเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือเปล่าแต่แบบใหม่เนี่ยเราไม่สนตรงนั้นเราแยกตามผันแปรกับคงที่บางคนจะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรถูกไหมครับว่าเฮ้ยมันไม่เห็นมีประโยชน์เลยต้องนั่งทำนี้ทำไมใช่ไหมครับอย่างนี้ครับนึกภาพตามนะสมมุติว่าเราขายสินค้าเนี่ย100 บาทต้นทุนผันแปรเรามี30 บาทแปลว่า contribution margin ของเราคือเท่าไหร่ครับกำไรตรงนี้70ถูกไหมตรงเนี้ยเป็นกำไรที่มันผันแปรคือถ้าใน textbook ภาษาไทยเนี่ยหนังสือเขาอาจจะเขียนว่ากำไรผันแปรนะครับกำไรส่วนเกินอะไรก็แล้วแต่หมายถึงว่ากำไรที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามจำนวนหน่วยที่เราขายถูกไหมครับทีนี้เนี่ย fixed cost นะครับเป็นสิ่งที่ต่อให้เราขาย0 หน่วยเนี่ยก็ต้องจ่ายอยู่ดีถูกไหมครับเพราะเป็นต้นทุนคงที่สมมติ fixed cost เรามีเท่าไหร่ครับสมมติว่าเรามี60แปลว่ากำไร NOI ของเรากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็คือ10ถามว่าเราเขียนนี้มาทำไมอย่างนี้ครับเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องการกำไรส่วนเกินเท่าไหร่อ่ะถึงจะทำให้มันครอบคลุม fixed cost ได้เพราะสังเกตไหมครับสมมติว่าถ้าเราเปลี่ยนกำไรส่วนเกินสมมติเราเปลี่ยนเป็น50แปลว่าตอนนี้มันขาดทุนถูกไหมครับขาดทุนก็คืออะไรครับกำไรส่วนเกินเราเนี่ยไม่เพียงพอที่จะ
มา cover ตัว fixed cost นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แบบเนี้ยครับงบแบบเนี้ยจะช่วยในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะหาได้ในเรื่องของ break even point คือจุดคุ้มทุนว่าเฮ้ยฉันต้องผลิตกี่หน่วยฉันถึงจะได้อะไรครับคุ้มทุนเช่นอันนี้ง่ายครับสมมุติว่าสินค้าที่บอกสินค้าชิ้นละ10 บาทมี variable cost ชิ้นละ5 บาทแปลว่าไอตัว CM ต่อชิ้นคือ5 บาทถูกไหมครับขณะที่ fixed cost เราfixed cost เรามี20 บาทแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราต้องขายให้ได้4 ชิ้นถูกไหม4 ชิ้นแปลว่ากำไรส่วนเกินต่อชิ้นคือ5 บาทถ้า4 ชิ้นก็ได้กำไรส่วนเกิน20กับ20ก็คลุมพอดีแปลว่าเราต้องขายให้ได้4 ชิ้นเราถึงจะ cover ตัว fixed cost ได้ก็คือหมายถึงว่าไม่ขาดทุนนั่นเองเห็นไหมครับซึ่งตัวเป็นประโยชน์ของงบนี้แบบนี้เนาะซึ่งไอ้แบบนี้บอกเราไม่ได้ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เราจะได้เรียนใน chapter 5นี่แหละ CVP analysis แล้วไม่ใช่แค่ตรง break even point นะครับสามารถที่จะหาได้ด้วยว่าเฮ้ย target profit นะครับเช่นสมมติเราตั้งเป้าว่าต้องการกำไรกี่บาทนะครับถ้าตั้งเป้าแบบนั้นเนี่ยก็มันจะมีสูตรอีกนะครับในการที่จะหาว่าเฮ้ยฉันต้องการกำไรเท่านี้ฉันจะต้องทำไมครับขายได้เท่าไหร่เป็นต้นเนาะและบทที่6ใน chapter 6เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องของ variable costing กับ segment reporting ซึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยแหมคนคิดชื่อขยันคิดจังเลยตรงเนี้ยครับถ้าเป็นงบกำไรทุนแบบเนี้ยเราจะเรียกงบกำไรขาดทุนแบบนี้ว่า contribution income statement อันนี้เป็นชื่องบเนาะแต่ถ้าเรียกเป็นระบบถ้าเรียกเป็นระบบเนี่ยก็จะเรียกว่าอะไรครับ variable costing ก็คือระบบต้นทุนผันแปรนะซึ่งทีนี้ครับบทที่6เนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยแบบดั้งเดิมครับกับแบบผันแปรเนี่ยมันต่างกันอย่างไรแล้วจะกระซิบนิดนึงว่าเป็นไปได้นะครับว่างบ2แบบเนี้ยไม่จำเป็นต้องให้ NOI เท่ากันเพราะว่าวิธีการคิดเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่ซึ่งทำให้มันจะมีบางจุดที่เราเห็นว่าเฮ้ยไอจุดเนี้ยดูไม่ make sense นะจุดนี้ดู make sense บอกวันนี้นะครับมีข้อแตกต่างเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทนี้แล้ว segment reporting ครับคืออะไรก็จะเป็นในเรื่องของการแยกนะครับแยกรายงานเพราะอย่างที่บอกแล้วบัญชีบริหารเนี่ยเราต้องการจะอะไรครับประเมินใช่ไหมประเมินแต่ละอาจจะแต่ละ division ก็ได้หรือแต่ละ product ก็ได้เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ย product ไหนหรือว่า division ไหนเนี่ยมี performance ดีที่สุดอาจจะสามารถเช่น product นี้สร้างกำไรได้มากที่สุดต่อหน่วยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งเราก็จะเรียนเหมือนกัน segment reporting ซึ่ง segment reporting เนี่ยเราก็ควรจะต้องมา match คู่กับตัว variable costing เพราะเราบอกแล้วว่าจริงๆแล้ว variable costing เนี่ยเป็นระบบต้นทุนที่มัน make sense มากกว่าเนาะทีนี้เกณฑ์นี้ผ่านไปครับเกณฑ์ต่อมาก็คือ relevant or irrelevant ก็คือเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือไม่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจตรงนี้แหละคนจะงงว่าคืออะไรนะครับจริงๆตรงเนี้ยถ้าเราจำกันได้เนาะเราเคยเรียนมาบ้างแล้วแหละในตัว micro economics ก็คือ econ 1เนาะที่จำได้ไหมครับที่เราเคยเรียนมาบ้างแล้วตรงเนี้ยมันจะหมายถึงว่าสมมุติเรามีทางเลือกอยู่2 choice เอาแบบนี้แล้วกันเรายกตัวอย่างง่ายๆขอยกตัวอย่างจากสิ่งที่เรียนมาแล้วในบัญชีต้นทุนยังจำเรื่อง joint by product ได้ไหมครับผลิตภัณฑ์ร่วมและพลอยได้เอางี้กันสมมุติว่าตอนนี้สินค้าเราราคาขาย100 บาทนะครับราคาตอนนี้sales now ตอนนี้ขายได้100โดยที่มีต้นทุนของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับสมมุติมีอยู่50ทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าเราขายเลยเราได้กำไรกี่บาทครับ50 บาทถูกไหมถ้าขายเลยแต่ถ้าเราไม่ขายตอนนี้เราบอกเฮ้ยเราอยากผลิตต่อเพื่อ add value กับตัวสินค้าเราบอกว่าถ้าเราผลิตต่อเนี่ยก็คือเซลล์อะไรดีฟิวเจอร์หรือไม่ฟิวเจอร์ตรงนี้ขอแกมมาอย่าเพิ่งสน แกมมารับไว้ก่อนสมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราผลิตต่อเนี่ยเราจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ additional cost เนี่ยสมมติเราบอกว่าเฮ้ยมีต้นทุนที่ผลิตที่ต้องเพิ่มเนี่ย30 บาทแต่ถ้าเราเพิ่มไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะทำให้ราคาขายของเราเนี่ยกลายเป็น140เดี๋ยวก่อนนะต้นทุนเพิ่ม30ถูกไหมเดี๋ยวงงเอางี้เอาใหม่ถ้าเราขายตอนนี้เลยมูลค่าการขายได้100 บาทโดยที่ต้นทุนที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ต้นทุนไป50 บาทถูกไหมครับแปลว่าอะไรครับถ้าขายตอนนี้เลยกำไรคือ50แต่ถ้าบอกเฮ้ยยังไม่อยากขายตอนนี้อยากผลิตต่อเพื่อที่จะ add value ให้กับตัว product ถ้าเราบอกอย่างนั้นเนี่ยนะครับสมมติเราบอกว่าถ้าผลิตต่อเนี่ยต้นทุนจะเพิ่มขึ้นอีก30
แปลว่าอะไรครับแปลว่าคอสของเราเนี่ยจาก50จะกลายเป็น80ถูกไหมแล้วเราบอกว่าเฮ้ยราคาขายที่หลังจากที่ปรับใหม่แล้วหลังที่ทำต่อแล้วเนี่ยราคาขายใหม่เนี่ยเราจะได้เพิ่มเป็น140แปลว่าอะไรครับแปลว่าตอนนี้กำไรเราทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับ60ถูกไหมถ้าเราผลิตต่อถ้าดูอย่างนี้ก็มองว่าไงครับอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราควรจะผลิตต่อถูกไหมเพราะการผลิตต่อทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้ครับเวลาเปรียบเทียบกันอย่างนี้เนาะเราจะเรียกตรงนี้ว่า net benefit ซึ่งตรงเนี้ยเปรียบเทียบอย่างนี้ก่อนเราจะสนแค่ถามหน่อยว่าเวลาเราคิดอย่างเงี้ยมันดูเหมือนซับซ้อนถูกไหมครับแต่ถ้าเราคิดให้มันดูง่ายกว่านี้ได้ไหมเราบอกว่าถ้าเราผลิตต่อเนี่ยเราจะได้ราคาขายเพิ่มขึ้น40ขณะที่ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น30แสดงว่าอะไรครับไอ้นี่คือประโยชน์ที่ได้รับเพิ่มถูกไหมไอ้นี่คือต้นทุนที่ต้องจ่ายเพิ่มแสดงว่าผลประโยชน์สุทธิหรือว่า net benefit เนี่ยก็คือบวก10สังเกตไหมครับว่าไอ้100กับ50เนี่ยไม่เกี่ยวข้องเลย ซึ่งไอ้นี่แหละครับคือตัวอย่างของคำว่า relevant or irrelevant ก็คือเกี่ยวข้องในการตัดสินใจหรือเปล่านะคือไอ้ตรงต้นทุนตรงนี้ครับมันเกิดขึ้นแล้วถูกไหม50ตรงนี้จะมองจริงก็เหมือนเป็น sunk cost ก็ได้เป็นต้นทุนจมเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วถูกไหมครับตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่ irrelevant ก็คือไม่เกี่ยวข้องในการตัดสินใจแต่ขณะเดียวกันไอ้ตัวนี้ครับที่เป็น add ขึ้นมา30เนี่ยตรงเนี้ยมันสิ่งที่มัน add ขึ้นมา30ตรงเนี้ยเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเห็นภาพไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเรียกชื่ออย่างได้ว่าถ้าเป็น relevant นะครับอาจจะเรียกได้ว่า avoidable หลีกเลี่ยงได้หรือ unavoidable ถ้าเป็น irrelevant จะเป็น unavoidable หลีกเลี่ยงไม่ได้ความหมายคืออะไรความหมายก็คืออย่างที่บอกครับอย่างถ้าเป็น avoidable เนี่ยหลีกเลี่ยงได้หมายความว่าสมมติตอนนี้เราอยู่ณจุดนี้ถูกไหมเราอยู่ในจุดนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ผลิตต่อไอ้คอสที่บวกเพิ่มเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงได้ถูกไหมคือเราก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม30ถูกไหมครับค่าเดียวกัน irrelevant เนี่ยมันคือ unavoidable ถูกไหมคือหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออะไรครับอย่างต้นทุนตรงนี้50 บาทเนี่ยที่เราจ่ายไปเนี่ยยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมเพราะมันจ่ายไปแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วยกเว้นเรามีทำแมชชีนโดเรมอนนั่งไปเนาะแต่ก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีทำแมชชีนใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงเนี้ยเราก็จะได้มาเรียนกันในบทนี้นั่นเองว่าอะไรคือ relevant อะไรคือ irrelevant ในแต่ละเคสคือมันจะเป็นลักษณะของเคสครับว่าสมมติเรามีทางเลือก choice A choice B ฉันควรจะเปลี่ยนไป choice B ไหมหรือฉันควรจะอยู่ choice A เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเราจะได้เรียนในบท chapter 13ครับคือบทที่ชื่อว่า differential analysis โอเคเนาะเนี่ยเรื่อง cost เนี่ยเห็นไหมจะมีหลายบทเลยก็คือ chapter ที่เขาพูดถึง cost เนี่ยจะเป็น chapter 1ซึ่งบอกตรงๆว่า chapter เนี้ยยังไม่เห็นภาพมากแต่จะไปปรากฏเรื่อยๆอย่างเกณฑ์นี้เนี่ยเกณฑ์นี้ก็จะไปปรากฏในบางบทแทรกๆไปไม่ได้มีบทเป็นตัวเป็นตนชัดเจนส่วนเกณฑ์นี้ไปอยู่ในบทที่7นะครับเรื่อง ABC ส่วนเกณฑ์นี้อันนี้อยู่เยอะเลยอยู่ในบทที่5ที่6และจริงๆแล้วถ้าเราเรียนจริงๆเนี่ยบท13ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับในเกณฑ์นี้เนาะส่วนในเกณฑ์นี้จะไปอยู่ในบท13เป็นหลักโอเคนะครับอ่ะกลุ่มแรกผ่านไปแล้วมาดูกลุ่มต่อมาบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างกลุ่มต่อมาเรามองว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการ planning ครับ planning คือเป็นเกี่ยวกับการวางแผนถูกไหมบทแรกที่เกี่ยวข้องเต็มๆเนี่ยเป็นบทใหญ่ด้วยก็คือบทเรื่องของ master budgeting ครับบทที่8 chapter 8อันเนี้ยถ้าแปลเป็นไทยก็คืองบประมาณหลักพอดื่มน้ำสักครู่บทเนี้ยเป็นบทที่ง่ายๆเลยนะครับก็คือทำไมต้องมีบทนี้บทเนี้ยเราไว้ในมุมมองเราเนาะเอาไว้ forecast financial health ก็คือเหมือนเป็นการคาดการณ์หรือเรียกว่า simulation ก็ได้ครับจำลองว่าเฮ้ยสุขภาพทางการเงินของเราเนี่ยน่าจะเป็นอย่างไรโดยตรงนี้ครับเราต้องค่อยๆไล่ไปทีละโครงสร้างซึ่งตรงนี้หลักการทำเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนทำสมมุติขึ้นมาครับว่างบของเราเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเป็นหน้าตายังไงเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่อันนี้ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจเรามีการดำเนินงานหรือมีรายได้หลักจากอะไรสมมติธุรกิจเราเป็นธุรกิจผลิตแล้วกันอันดับแรกก่อนเราต้องรู้จักเซลล์ก่อนครับก็คือรู้ว่าเฮ้ยเราคาดการณ์ซิว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรารู้เราขายเท่าไหร่ปุ๊บเราจะทราบทันทีว่าเฮ้ยฉันต้องมีการโปรดักชันมีการผลิตเท่าไหร่นะครับ
ทำให้เราต้องทราบเลยว่าเฮ้ยเงื่อนไขการสูตรการผลิตของเราครับเหมือนสูตรการผลิตนะว่าต้องใช้ DM DL MOH เท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่งไอการที่เราจะรู้หน่วยที่ต้องผลิตได้เนี่ยเราต้องรู้นะว่าเราจะขายเท่าไหร่และต้องรู้ด้วยว่าเราอยากให้มีสินค้าคงเหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่เพื่อให้มันเหลืออยู่ในระดับที่ optimal ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปใช่ไหมครับนั้นมันไม่ใช่แค่ต้นทุนตรงนี้อย่างเดียวยังรวมไปถึงต้นทุนอะไรครับต้นทุนในส่วนของการขายและบริหารด้วยเนาะนั่นแปลว่าอะไรครับสเต็ปแรกเลยคือต้องรู้ก่อนว่ารายได้ของเราอะหรือว่าเซลล์ของเราอะจะเท่าไหร่ถูกไหมทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ตัวอะไรครับคอสของเราอะมันจะมีอะไรบ้างเท่าไหร่มันจะค่อยๆมาทีละสเต็ปแล้วทีนี้ปุ๊บครับไอ้ฝั่งเนี้ยมันฝั่งรายจ่ายอย่างเดียวเลยถูกไหมครับมันต้องมีฝั่งรายได้ด้วยซึ่งฝั่งรายได้ก็มาจากอะไรครับมาจากเซลล์ก็เลยที่มาว่ามันมีอะไรครับเซลล์เนี่ยทำให้เราทราบ cash collection แล้วฝั่งไอ้ตัว cost เนี่ยก็ทำให้เราทราบ cash disbursement ซึ่ง2อันนี้ลบกันก็ได้มาเป็น cash budget คือเป็นงบประมาณเงินสดไม่ใช่งบกระแสเงินสดนะครับเป็นงบประมาณเงินสดและ cash budget เนี่ยพอรู้นี้ปุ๊บเรายังสามารถที่จะจำลองนะครับงบฐานะการเงินหรืองบกำไรทุนเนี่ยเราสามารถที่จะ simulation เป็น budget ได้เลยซึ่งจริงมันไม่จำเป็นต้องจำลองแค่2งบนี้ถูกไหมครับเราสามารถจำลองงบอื่นได้อีกเช่นจำลอง cash flow statement ก็ได้นะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยสังเกตของบทนี้ก็คืออะไรครับบทนี้ต้องการจะให้เราเนี่ยออกแบบแผนครับว่าในอนาคตเนี่ยเราคาดว่าจะขายเท่าเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยบริษัทเราเนี่ยหรือกิจการเราจะขายเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพื่อเราทราบได้ว่าเราต้องเตรียมการซื้อวัตถุดิบจ้างค่าแรงจ้างพนักงานจ้างนั่นแหละนะครับหรือว่ามี MOH เท่าไหร่นะครับมันจะต้องค่อยๆมาทีละสเต็ปซึ่งตรงนี้เราบอกให้เลยว่าบทเนี้ยครับถ้าใครคล่องงบกระแสเงินสดเนาะคือบทเนี้ยจริงอยู่ว่าอาจจะไม่ได้คล้ายกันแต่มีหลายหลักเกณฑ์ที่มันใช้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณหรือว่าแบบเซนส์เนี่ยมันจะไปในเวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเนี้ยถ้าถามว่าใครได้ cash flow statement มาเนาะบทนี้ก็จะทำได้ง่ายขึ้นเพราะอย่าลืมว่าบทนี้มันต้องมีการกระทบเป็นเงินสดด้วยถูกไหมครับเนี่ย cash collection cash disbursement ตรงเนี้ยเพราะอย่าลืมว่าไอ้ยอดตรงเนี้ยมันเป็นยอดตามเกณฑ์คงค้างถูกไหมครับแต่ยอดตรงเนี้ยเราอย่าลืมมากระทบให้เป็นเกณฑ์เงินสดเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อจะหา cash budget ได้ว่าให้เงินสดจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ถูกไหมครับพอเรารู้ปุ๊บก็มาทำไอ้ตรงงบพวกนี้ได้ซึ่งบอกแค่นี้กันว่าบทนี้คือประมาณนี้นะครับทีนี้บทต่อมาครับก็คือบท flexible budgets and performance analysis เนาะคืองบประมาณยืดหยุ่นและการวิเคราะห์สมรรถนะอันเนี้ยบอกให้เลยว่าจริงๆแล้วบทเนี้ยครับมันจะคล้ายๆกับ standard costing หรือว่าต้นทุนมาตรฐานที่เราเรียนมาเลยมาที่ต้นทุนบทสุดท้ายแต่บทเนี้ยง่ายกว่าเพราะว่ามันจะมีดีเทลการคำนวณที่ค่อนข้างง่ายกว่าครับก็คือบทนี้จริงแล้วหลักการของบทเนี้ยแค่ว่าเราต้องการจะเปรียบเทียบระหว่าง actual result กับ planning budget ก็คือ planning budget คือเป็นสิ่งที่เราทำไมครับกำหนดไว้ว่าตามแผนเราเนี่ยเช่นต้นทุนรายการนี้ควรจะเป็นกี่บาทกับ actual ว่าเฮ้ย actual เนี่ยควรจะเป็นกี่บาทขอไปครับ planning ควรจะเป็นกี่บาทถูกไหมแล้วเปรียบเทียบกับ actual ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเป็นกี่บาทแต่ทีนี้ว่าเวลาลบกันนะครับเราไม่สามารถที่จะลบได้โดยตรงความหมายคืออะไรสมมุติว่าเรามีสมมตินะครับต้นทุนเราบอกว่าเฮ้ย planning ไว้100 บาทแต่เกิดขึ้นจริง120อย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดขึ้นจริงมันสูงกว่าแล้วมันแย่กว่าเพราะเรายังไม่รู้สาเหตุถูกไหมครับสมมุติเราบอกว่า100 บาทตรงเนี้ยเราแพลนไว้ว่าต้นทุนเราจะใช้5หน่วยละ20 บาทแต่อันเนี้ยเราบอกว่า120ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเกิดจาก4หน่วยคูณหน่วยละ30 บาทเห็นไหมครับว่าจำนวนหน่วยเนี่ยของจริงใช้น้อยกว่าเพราะงั้นเนี่ยเราต้องดูครับว่าไอ้ตัวที่มันผลต่างของมันเนี่ย variance เนี่ยผลต่างเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนาะเพราะนั้นเราเลยมีสะพานเชื่อมครับสะพานเชื่อมก็คือ flexible budget ทำให้เราเนี่ย3คนเนี่ยเชื่อมเป็นมิตรด้วยกันได้หาผลต่างด้วยกันได้เพราะงั้นบทนี้หลักมีแค่นี้เองครับบทนี้หลักๆมีแค่ว่าเราหา variance เพื่อที่จะ identify หรือว่าระบุสาเหตุได้ว่าแล้วผลต่างนี้เกิดจากอะไรซึ่งตัว planning budget เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับตัว master budgeting เนาะในมุมมองของเรานะครับเพราะว่ามันคือ budget เหมือนกันถูกไหมแต่แค่โฟกัสคนละอย่างอันนี้คือบท8คือให้เราทำ budget ซึ่งบทนี้บทใหญ่ด้วยให้เราทำ budget แต่บท9เนี่ยเป็นบทที่ให้อะไรครับให้เราเนี่ยหาผลต่างระหว่าง budget กับ actual ว่าทำยังไงดีนะครับและอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดว่า actual แย่กว่า budget เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันแย่ถูกไหมครับต้องไปหา root หรือว่าหารากสาเหตุของมันว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรเช่น budget ระวังไว้ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันมีปัจจัยภายนอกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะตอนนี้ก็เกี่ยวกับ planning
แต่อย่างที่เราบอกแล้วเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ตัดขาดจากกันตรงนี้นอกจาก planning แล้วอ่ะมันก็เหมือนเป็นการ controlling ไปด้วยในตัวถูกไหมครับเพราะเนี่ยมันคือการ performance analysis ถูกไหมมันก็เหมือนเป็นการอะไรประเมินผล evaluating ซึ่ง evaluating เป็นส่วนหนึ่งของ controlling ถูกไหมครับประมาณนี้กลุ่มที่2ประมาณนี้ทีนี้กลุ่มสุดท้ายครับคือเรื่องของ controlling นี่เป็นเกี่ยวกับการควบคุมนะซึ่งควบคุมเนี่ยอย่างที่เราบอกแล้วว่าเรามองว่าหลักๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการ evaluating เพื่อที่เราจะให้ทำไมครับเพื่อที่เราจะให้ reward หรือว่าให้บทตักเตือนหรืออะไรเงี้ยได้เหมาะสมโดยบทแรกที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรามองว่าเป็นบทเรื่องของ responsibility accounting system บทเนี้ยก็คือการบัญชีตามความรับผิดชอบคืออันเนี้ยครับหลักๆง่ายๆเนาะคีย์เวิร์ดง่ายๆคือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเซ็นเตอร์เนี่ยโครงสร้างองค์กรเนี่ยแบ่งเป็น3ศูนย์หลักๆก็คือจะมีศูนย์ cost center ศูนย์ profit และศูนย์ investment โดยตรงนี้ครับศูนย์ cost เนี่ยก็คือควบคุมเรื่อง cost อย่างเดียวเลยถูกไหมอันเนี้ยเราจะค่อนข้างเรียนแล้วแหละคือ cost กับ profit เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าบท8บท9เมื่อกี้นี่แหละนะครับเพราะเหมือนเราก็ได้เรียนมาแล้วนะว่าเปรียบเทียบซิระหว่าง actual กับ budget อะไรเงี้ยถูกไหมครับแต่ตัวที่จะเน้นจริงในบทเนี้ยคือ investment คือดูซิว่าเฮ้ยการลงทุนไปเนี่ยมันได้ผลตอบแทนกลับมาควรที่จะอยู่ในเวลไหนดีนะครับอยู่ในระดับเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้มันจะมีเกณฑ์การประเมินอย่างเช่น ROI Return on Investment หรือ Residual Income นะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องที่เน้นในบทนี้คือเรื่องของตัวนี้ครับ transfer price ก็คือราคาโอนว่าในกรณีที่เรามีการโอนกันเองภายในบริษัทอย่างเงี้ยราคาโอนเท่าไหร่จะเหมาะสมบทนี้แค่นี้เองนะครับแต่มันเกี่ยวกับคอนโทรลเห็นไหมเพราะว่าคอนโทรลคือแยกความรับผิดชอบของแต่ละคนให้ชัดเจนว่าเฮ้ยฉันอยู่แค่แผนกฉันก็อยู่ดูแลแค่เรื่องของฉันอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นประมาณนั้นนะครับและวิธีการประเมินได้ด้วยว่าเฮ้ยแต่ละศูนย์นะครับมี performance ได้ดีแค่ไหนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินซึ่งการประเมินก็อะไรครับ controlling ถูกไหมขณะที่บท12ครับ strategic performance measurement อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นบทที่ใช้เครื่องมือเรื่องของ balance scorecard เป็นหลักเลยนะครับไอ้ตรงนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วเนาะหรืออาจจะไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มันเป็นหลักการที่ประเมินนะครับว่าเฮ้ยกลยุทธ์ของเราเนี่ย strategy คืออะไรนะครับแล้วเราจะบรรลุ strategy ได้ยังไงซึ่งตรงเนี้ยเราจะมี balance scorecard เนี่ยเหมือนเป็นการประเมิน4ด้านมันจะมีตั้งแต่ learning and growth นะครับการเรียนรู้และการเติบโตแล้วก็มาที่ internal business process ก็คือกระบวนการภายในแล้วมาต่อที่ customer และสุดท้ายคือ finance แล้วคนจะงงว่าคืออะไรอันนี้ครับมันเหมือนเป็นการต่อยอดจาก bottom ไปถึง top bottom คืออันนี้นะครับคือหมายถึงว่า strategy ของเราสมมุติว่า strategy เราคืออะไรเราทราบแล้วกลยุทธ์ของกิจการเราคืออะไรแล้วการที่เราต้องการจะให้ finance นะครับหรือว่าผลทางการเงินเนี่ยออกมาดีเนี่ยขั้นแรกเนี่ยมันต้องมี learning and growth ที่ดีก่อนตรงนี้เกี่ยวข้องกับพวกพนักงานเป็นหลักนะครับการพัฒนาพนักงานพวกนี้แล้วทำให้ถ้าเราพนักงานดีถูกไหมครับก็จะมาดูต่อที่กระบวนการภายในของเราตัว process internal process ว่าเฮ้ยกระบวนการของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพดีไหมเช่นอาจจะแบบว่าอะไรครับเวลาการผลิตเนี่ยมีเวลาที่สูญเสียไปโดยใช่เหตุเนี่ยเยอะไปหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะไปดูต่อที่ customer ว่า customer เนี่ยเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าไหมทำให้ลูกค้าเนี่ยมีเขาเรียกว่า customer loyalty ที่ดีไหมเรามีระบบ CRM หรือว่า customer relationship management ที่ดีหรือเปล่านะครับและสุดท้ายคือ finance คือผลลัพธ์ทางการเงินนั่นเองพวกกำไรหรือกระแสเงินสดซึ่งตรงนี้ครับมันจะเป็นลำดับว่าเราจะมองอย่างนี้ครับเราจะมองว่าถ้าด้านแรกดีเนี่ยมันจะทำให้ด้านต่อๆไปเนี่ยดีด้วยซึ่งแต่ละด้านเลยครับมันก็จะต้องมีเกณฑ์การประเมินผลอยู่เช่นเรื่องอย่างโค้ดอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าอะไรครับจำนวนพนักงานที่ลาออกแบบนี้เราหวังให้มันเยอะหรือน้อยครับถ้าน้อยก็คงดีเนาะใช่ไหมครับ P process เช่นอาจจะประสิทธิภาพในการดำเนินงานว่ามีเวลาที่มันเป็น value added เนี่ยสูงไหมเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าเราใช้เวลาในการผลิตเนี่ย10 นาทีแต่10 นาทีเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเวลาที่เรารอเวลาที่เรารอคือหมายถึงว่าเวลาที่เราไม่ได้มา process เนี่ย5 นาทีเลยแสดงว่าเรามีเวลาที่เรา process เพียงแค่5 นาทีจาก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ customer คือลูกค้ามีมุมมองที่ดีกับเราไหมนะครับหรือว่า market share เราดีไหม
และสุดท้ายคืออะไรครับเรื่องของ finance ว่ากำไรเราเป็นยังไง return ต่างๆหรือว่ากระแสเงินสดเราเป็นยังไงดีไหมเพราะงั้นในบทนี้อย่างที่บอกครับเป็นการใช้ balance scorecard ในการประเมินผลแต่ละด้านเพื่อให้กิจการของเราเนี่ยบรรลุกลยุทธ์ของเราได้โดยที่ดีตั้งแต่รากฐานคือ learning and growth ไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายคือ finance เนาะและอีกบทหนึ่งครับบทนี้เชื่อว่าหลายคนคงเรียนมาแล้วเนาะก็คือ financial statement analysis คือการวิเคราะห์งบการเงินนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับที่เราเรียนในฟันคอฟฟินเลยวิชา204 294เนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็จะเรียนเหมือนกันเลยตรงนี้คล้ายๆกันเลยนะครับไม่ต่างกันเราจะโฟกัสที่2งบหลักเนาะก็คือเรื่องของงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบฐานะการเงินเป็นหลักใน2งบนี้ซึ่งก็จะมีค่าการเงินต่างๆไม่ว่าเป็นอะไรครับเกี่ยวกับสินทรัพย์เกี่ยวกับหนี้สินเกี่ยวกับกำไรนู่นนี่นั่นพวกนี้ต่างๆถูกไหมอันนี้ก็เหมือนเดิมซึ่งตรงเนี้ยสังเกตได้ว่าเราจะใช้งบการเงินภายนอกเนาะในการประเมินซึ่งก็แปลว่าอะไรครับบัญชีบริหารเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นงบการเงินที่คืออย่างนี้งบการเงินภายนอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ในการประเมินได้อยู่ดีถูกไหมครับเพราะว่าบัญชีบริหารไม่เป็นต้องประเมินเฉพาะข้อมูลภายในข้อมูลที่เรารายงานภายนอกเนี่ยเราก็ประเมินได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกตรงนี้จะเหมือนกับวิชาที่เรียนมาในฟันคอฟฟินเลยไม่ต่างกันนะครับเพราะตรงนี้ก็ถ้าใครเรียนแล้วเนาะก็เหมือนเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราวิเคราะห์งบเช่นอะไรครับ DE ratio เราเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่า ROE ROA เป็นยังไง DuPont analysis พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนาะเพราะตรงนี้คงไม่ได้เน้นอะไรมากเพราะว่าเราน่าจะรู้มาอยู่แล้วซึ่งทีนี้ครับสังเกตไหมว่าพอเราฟังเนื้อหามาทั้งหมดเนี่ยเนื้อหาเราจะเห็นได้ว่าส่วนที่มันเป็นส่วนใหญ่สุดในวิชาเนี้ยเป็นเรื่องของต้นทุนทีนี้ถามว่าทำไมต้องต้นทุนเราเคยสงสัยกันไหมครับว่าเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่สงสัยไหมครับว่าทำไมเรามีบัญชีต้นทุน cost accounting แต่เราไม่มี revenue accounting เนาะไม่มีวิชานี้คือต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นที่มาว่าทำไม cost เนี่ยต้นทุนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชานี้เป็นส่วนหลักเลยแหละว่าง่ายไม่ใช่ส่วนหนึ่งเป็นส่วนเป็นหัวใจหลักเป็นแกนหลักของวิชานี้ซึ่งตัวต้นทุนนะครับมันจะมีหลายเกณฑ์ต่างๆมากมายต่างๆถูกไหมรวมถึงเรื่องของการ planning แล้วก็การอะไรครับ controlling รวมถึง decision making ซึ่งก็เป็นไปตาม3แกนนี่เห็นไหมจะสังเกตได้ว่า3แกนเนี่ยเขาไม่ได้ตัดขาดจากกันความหมายคือต้นทุนเนี่ยถ้าเราสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีเนี่ยมันก็ช่วยเราคอนโทรลได้ดีถูกไหมครับแล้วก็ทำให้เราวางแผนได้ดีรวมถึงทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจได้ถูกต้องด้วยเนาะถูกไหมอ่าคำถามก็คือว่าเราต้นทุนในวิชาเนี้ยต่างจากตัว114คือวิชาที่แล้วยังไงใช่ไหมครับถ้าเราเรียนจนจบเทอมเนาะเราจะเห็นได้เลยว่า114ตัวแล้วเนี่ยครับจะเป็นต้นทุนที่ทำตามมาตรฐานการบัญชีความหมายคืออะไรความหมายคือเขาจะมาจมอยู่กับไอ้เกณฑ์นี้อย่างเดียวเป็นหลักเลยถูกไหมครับจมอยู่กับเกณฑ์นี้เพื่อทำให้เรารายงานภายนอกได้เพราะหรือว่าต้นทุนเนี่ยหน้าที่เขาคืออะไรครับหลักๆเลยเนาะคือที่เราเรียนมาเทอมไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลตัวต้นทุนของสินค้าของเหลือได้อย่างถูกต้องรวมไปถึงข้อมูลที่จะแสดงในอะไรครับในงบกำไรขาดทุนเนาะที่ถูกต้องซึ่งนั่นแหะใช้ในการรายงานภายนอกนั่นแปลว่าบัญชีต้นทุนเทอมไปแล้วเนี่ยเขาถือว่าเขาไปซัพพอร์ตบัญชีการเงินถูกไหมเพราะมันใช้ในการรายงานภายนอกแต่ต้นทุนเทอมเนี่ยเราเกณฑ์นี้ยังมีอยู่ก็จริงแต่เราเรียนเกณฑ์อื่นๆด้วยซึ่งเกณฑ์อื่นพวกนี้ครับเป็นเกณฑ์ที่เราจำเป็นในการตัดสินใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ allocation ดีไหมหรือว่าอะไรครับหรือว่าต้องขายเท่าไหร่จะคุ้มทุนดีหรือว่าเฮ้ยเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหรือเปล่าพวกนี้ครับแสดงว่าต้นทุนอย่างที่บอกแล้วไอ้ที่เรียนเทอมไปแล้วเพื่อรายงานภายนอกแต่ที่เรียนเทอมนี้เพื่อจะใช้งานภายในเห็นความต่างนะครับและอย่าง planning เนี่ยก็เป็นภายในแล้วซึ่ง planning ที่บอกมันก็เกี่ยวกับคอสอยู่ดีถูกไหมครับเพราะว่ามันจะมีสูตรต่างๆที่อย่างที่บอกแล้วว่าเฮ้ยเราต้องสามารถที่จะรู้สูตรได้ว่าต้องมี DM DL เท่าไหร่ยังไงใช่ไหมครับ flexible budget ที่ก็เหมือนกันมันจะมีสูตรมีฟอร์มูลาอยู่นะครับก็เกี่ยวกับคอสเห็นไหมตรงเนี้ย responsibility accounting system ตรงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคอสมากเพราะว่าจริงก็เกี่ยวแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเน้นตรงนี้เพราะเราพูดไปเยอะแล้วจะมาเน้นที่ investment center แทนนะครับ strategic performance measurement ก็โอเคนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคอสมากแล้วก็ financial statement analysis ก็
พูดในภาพรวมของงบกำไรทุนแล้วก็งบฐานะการเงินเนาะเพราะงั้นเนี่ยครับเราขอมาใช้แผนภาพนี้ให้ดู นี่คือแผนภาพที่บ่งบอกว่า financial accounting cost accounting แล้วก็ managerial accounting เนี่ยเขาเกี่ยวพันกันยังไงถ้าตามหนังสือเรียนที่เราเคยอ่านเนี่ยก็จะพบว่าบัญชีต้นทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของบัญชีบริหารถูกไหมครับคืออยู่เป็นสับเซตในเนี้ยแต่ถามว่าต้นทุนเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยก็คือบัญชีต้นทุนที่เราเรียนมาเทอมที่แล้ว114แต่ต้นทุนที่เหลือเนี่ยที่มันอยู่นอกเกณฑ์ financial accounting เนี่ยแล้วอยู่ในวง managerial accounting เนี่ยคือตัวนี้231แล้วตัวที่เหลือเนี่ยที่ไม่อยู่ต้นทุนเนี่ยคือตรงนี้ถูกไหมอ่าขณะที่อะไรครับ financial statement analysis เนี่ยมันใช้งบการเงินภายนอกถูกไหมครับไอ้บทนั้นนะในการที่จะมาวิเคราะห์เพราะงั้นมันเลยทับซ้อนเพราะงั้นเลยทำให้ managerial accounting กับ financial accounting เนี่ยก็ทับซ้อนกันอย่างนี้เห็นความต่างไหมครับอันนี้เห็นชัดเจนนะว่าสามบัญชีเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันยังไงเพราะต้นทุนเราก็เลยมองว่าต้นทุนเนี่ยเขาเหมือนเป็น supporter คือ support ทั้งบัญชีการเงินในแง่ที่ว่าถ้าเราทำตามมาตรฐานการบัญชีเนี่ยสามารถที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของสินค้าคงเหลือและตัวต้นทุนในการรายงานภายนอกได้ซึ่งถือว่าเป็นผู้ช่วยของบัญชีการเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นเหมือนเป็นลูกนะครับเป็นลูกของบัญชีบริหารเนาะเขาก็เลยนี่ไงครับส่วนนี้ support บัญชีการเงินเนาะส่วนเนี้ยก็เป็นลูกของบัญชีบริหารที่ใช้เกณฑ์ต่างๆนานาที่เราพูดเมื่อกี้นี้นั่นเองในการที่จะวางแผนควบคุมแล้วก็ตัดสินใจต่างๆส่วนนี้ที่ไม่ใช่ต้นทุนที่ไม่ใช่เมนหลักต้นทุนเนี่ยก็จะเป็นบัญชีบริหารส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่ต้นทุนเป็นหลักแต่เป็นส่วนที่อะไรครับใช้ในการบริหารงานเช่น responsibility accounting system เมื่อกี้นี้หรือว่า strategic performance measurement เมื่อกี้นี้ส่วนบัญชีบริหารอย่างที่บอกแล้วไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้ข้อมูลภายนอกไม่ได้ถูกไหมครับ financial statement analysis เนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันในการที่เราจะมาอะไรครับมาประเมินผลเนาะหรือว่ามาวางแผนตรงนี้ก็เลยทับกับบัญชีการเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้เคลียร์นะครับแผนภาพนี้จะทำให้เราเคลียร์เลยซึ่งนี่แหละครับคือประเด็นหลักๆของวิชานี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วก็รุ่นน้องๆต่อๆไปว่าวิชาเนี้ยเรียนอะไรบ้างแล้วสรุปให้ฟังว่าทั้ง3บัญชีเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงซึ่งเรามองว่าอย่างนี้ครับเรามองว่าเราจะเข้าใจตรงนี้ได้เห็นหรือว่าเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยตอนที่เราเรียนจนจบเทอมแล้วเนาะบางทีพูดไปตอนนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออกแต่ถ้าเรียนจนจบเทอมเนี่ยเรานึกย้อนทีนึงมันจะอย่างนี้นี่เองนี่เองนะครับซึ่งสรุปง่ายๆนะครับว่าสรุปสั้นๆเนาะการบัญชีบริหารเนี่ยเป็นการบัญชีที่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูนิยามของเขาอะตอนบัญชีการเงินเขาบอกว่าอะไรครับการบัญชีมันคือกระบวนการในการอะไรครับเลือกรายการค้าแล้วก็มาประมวลผลตืดๆออกมาเป็นอะไรครับงบการเงินเนาะอันนี้คือการบัญชีที่เขาพูดกว้างๆแต่ทีนี้ครับเรามองอย่างนี้เรามองว่าการบัญชีบริหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลการเงินอย่างเดียวคือพูดง่ายว่าสามารถที่จะเป็น non financial data ได้เพราะเห็นไหมครับจากบทเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ข้อมูลทางการเงินเลยถูกไหมครับ learning and growth process อย่างเงี้ยเขาเป็น non financial data แต่อย่างนี้ครับเรามองว่าข้อมูลอะไรก็ตามที่จะส่งผลนะครับหรือว่าเป็นรากหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้ส่งผลต่อข้อมูลทางการเงินนั่นแหละเราจะมาใช้ด้วยเนาะในการบัญชีบริหารเราเลยมองว่าการบัญชีจริงๆแล้วมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าต้องเป็นข้อมูลการเงินอย่างเดียวข้อมูลที่เป็น non financial data ก็นำมาใช้ได้ด้วยเช่นกันแต่เพียงแต่ว่าในบัญชีการเงินเนี่ยเนื่องจากว่าเรารายงานภายนอกเนาะแล้วเขาจะมีรูปแบบฟิกซ์ไว้เลยอาจจะมีข้อมูลที่เป็นการเงินซะเป็นส่วนใหญ่แต่สังเกตไหมว่าจริงแล้วบัญชีการเงินเนี่ยครับตรงหมายเหตุประกอบงบอย่างเงี้ยบางอันก็เป็น non financial data ถูกไหมครับเช่นเงื่อนไขเงินกู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเราเลยบอกแล้วว่าการบัญชีเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ตีกรอบอยู่แค่คำว่า financial data มันยังเป็น non financial data ได้หรืออย่างบัญชีต้นทุนเนี่ยครับอย่างตัว sunk cost หรือว่าอะไรครับ opportunity cost อย่างเงี้ยต้นทุนค่าเสียโอกาสเนี่ยตรงนี้ก็มันก็ไม่ใช่ non financial มันก็ไม่ใช่ financial data ถูกไหมครับมันก็คือเป็นต้นทุนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงซึ่งมันไม่ใช่ต้นทุนมันไม่ใช่ข้อมูลการเงินหรอกแต่ว่ามันก็ถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของ accounting เหมือนกันเพราะงั้นเราเลยตีกรอบให้ว่า accounting เนี่ยมันสุดท้ายเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย input จะเป็นอะไรก็ช่างก่อนที่ input เนี่ยมันเกี่ยวข้องที่จะนำพาสู่ output คือเรื่องของ finance ได้แค่นั้นเองนะครับซึ่งจะบอกให้เลยว่าที่เราเรียนในวิชานี้ครับ managerial accounting เนาะเรามองว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือเหมือนเป็น example อะครับจริงๆแล้วมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะเราเรียนแค่ส่วนที่เดียวเองเหมือนเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ยแนวคิดเนี่ยครับต้นทุนก็ดีบัดเจ็ตก็ดีเป็นตัวอย่างให้เราว่าสามารถดีไซน์แบบนี้ได้นะ
ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับเรามองว่าเราดีไซน์แบบอื่นก็ได้เนาะถูกไหมคือไม่จำเป็นว่าต้องดีไซน์เฉพาะแบบที่เรียนในวิชานี้แต่ขอแค่อะไรครับขอแค่ดีไซน์ที่เราใช้เนี่ยมัน make sense มันมีเหตุผลแล้วมันก็ตอบโจทย์ในการตัดสินใจของเราคือพูดง่ายว่าทำให้เราเนี่ยทำไมครับ meet demand ของเราอ่ะได้สารสนเทศที่จำเป็นในการตัดสินใจอันนี้แหละคือคีย์ทั้งหมดแล้วของวิชาบัญชีบริหารที่เราส่วนตัวเรามองว่าเป็นอันนี้เป็นคีย์หลักนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อทุกคนหรือว่ารุ่นน้องต่อไปรวมถึงทุกท่านที่สนใจวิชาบัญชีบริหารไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนาะโชคดีในการเรียนวิชาบัญชีบริหารนะครับแล้วก็มีคลิปเนาะของเราเนี่ยก็มีครบทุกบทแล้วก็มีคลิปสรุปทั้งก่อนสอบ midterm final ก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่ช่วยได้ในการทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปของ J Boost Boy ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับสามารถที่คอมเมนต์ติชมด้านล่างได้และสอบถามต่างๆได้เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ